Holy shit! What is that? Dude, that's not a bug, dude. That's not. Dude, go, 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 go. คลิปนี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นที่รู้กันของคนในพื้นที่ว่าโรงแรมแห่งนี้มีผีสิงมานานแล้วและลูกค้ามักจะโดนหลอกอยู่บ่อยๆนานวันเข้าก็บอกกันปากต่อปากจนทำให้ที่นี่ไม่ค่อยจะมีลูกค้าแล้วกลางดึกคืนหนึ่งกล้องบริเวณบันไดหนีไฟได้จับภาพของผู้หญิงชุดขาวที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นเหมือนกำลังเดินขึ้นบันไดก่อนที่ร่างของหญิงสาวคนนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปกับอากาศเชื่อกันว่านี่คือดวงวิญญาณของลูกค้ารายหนึ่งที่เคยเสียชีวิตขณะมาเข้าพักที่นี่และทุกวันนี้เธอก็ยังไม่ไปไหนช่วงเวลาตี 5ของวันนั้นขณะที่เลอันริโตได้กลับมาจากการวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าระหว่างที่กำลังเดินกลับเข้าบ้านจังหวะนั้นเองเขาได้สังเกตเห็นกับบางสิ่งที่ดูแปลกๆอยู่ในบ้านของเขาชายหนุ่มจึงได้หยิบมือถือขึ้นมาและถ่ายวิดีโอเอาไว้เนื่องจากกลัวว่าจะเป็นโจรแต่เมื่อได้ซูมกล้องเข้าไปเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปเนื่องจากสิ่งนั้นมีผิวสีดำทั่วทั้งตัวแต่ว่าใบหน้านั้นกลับดูขาวซีดน่ากลัวแบบบอกไม่ถูกทำเอาเขาทั้งตกใจและกลัวว่าตอนนี้อะไรมาอยู่ในบ้านก็ไม่รู้ 5 de la mañana salí a tirar la basura y se escucha ¿Qué querés, hijo de puta? ¿Qué mierda es eso? หลังจากนั้นเพียงไม่นานบานหน้าต่างมันก็ค่อยๆปิดลงและโครงร่างสีดำนั้นก็ได้หลบหายเข้าไปพร้อมกับบานหน้าต่างที่กำลังปิดเจอแบบนี้เขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านแล้วยังไงคืนนี้คงต้องไปนอนบ้านเพื่อนก่อน ¿Qué es eso? ¿Es eso la concha? Su madre. โคลินได้อัปโหลดวิดีโอสุดหลอนที่มีชื่อว่าการสำรวจคฤหาสน์ผีสิงตอนกลางคืนเขาอุทิศตนให้กับการสำรวจในสถานที่รกร้างต่างๆเป็นหลักและมักจะจับภาพแปลกๆได้ในขณะที่กำลังทำการสำรวจอยู่เสมอในวิดีโอนี้โคลินพร้อมกับเพื่อนของเขาได้เข้าไปที่เวสเบอรีเฮาส์ซึ่งตั้งอยู่ในแคมป์เชียร์ของอังกฤษที่นี่ร้างมาตั้งแต่ปี 2016 และยังขึ้นชื่อในเรื่องของผีสิงคฤหาสน์แห่งนี้เก่าแก่มากบนผนังกำแพงบางจุดมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับซาตานปรากฏอยู่ซึ่งทั้งคฤหาสน์ตอนนี้มีเพียงพวกเขา2 คน But after my experience here the other day, it's left me with an open mind. So yeah, we've just come here to have a little wander around and just see if by chance we do see or catch anything on camera. Right. Which way should we go? Door there's locked, so we can't go any further now. We'll have to go up and over. I never noticed that last time. ช่วงหนึ่งโคลินก็ได้จับภาพบางสิ่งเอาไว้ได้เป็นศีรษะที่ชะโงกแอบมองพวกเขาจากบานประตูเสียดายที่ตอนนั้นทั้งคู่ไม่ได้เห็นในสิ่งนี้มารู้อีกทีก็ตอนเช็ควิดีโอที่บ้านแล้วแต่ก็ทำให้ได้รู้ถึงสาเหตุของอาการเสียวสันหลังตลอดเวลา Believe the amount of stuff that they've got in here. Like, honestly, you're here in the daytime, it's absolutely fine. There's no, like, nasty vibes or anything, but... วิดีโอนี้มาจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านได้เปิดไฟหน้ารถแล้วมันได้ไปกระทบกับเงาของคน2 คนที่กำลังยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านของเขาเขาจึงไล่ให้2 คนนั้นออกไปจากพื้นที่ I
แล้วระหว่างนั้นก็ได้เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้น เมื่อไฟหน้ารถได้ส่องไปที่ทั้งสองคนอีกครั้งแต่ตอนนี้ทั้งคู่กลับหายไปแล้วทั้งที่มันเป็นเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่คนก็เป็นได้ในเมืองเอเดรียนของรัฐมิชิแกนมีตำนานเกี่ยวกับครอบครัวผีสิงอยู่ว่าในปีค.ศ. 1800 ฟาร์มของครอบครัวนั้นถูกไฟไหม้ภรรยาจึงได้อุ้มลูกออกมาส่วนสามีนั้นพยายามที่จะดับไฟหญิงสาวก็ได้วิ่งไปที่รางรถไฟเพราะเธอเห็นรถไฟกำลังวิ่งมาจึงว่าจะขอความช่วยเหลือแต่จังหวะที่กำลังวิ่งอยู่เธอก็ได้สะดุดล้มและถูกรถไฟทับทั้งแม่และลูกส่วนชายผู้เป็นสามีก็ได้ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตอยู่ในฟาร์มนั้นเองคืนนี้ไรอันและเทรนจึงได้เดินทางไปที่สะพานดังกล่าวเพื่อพิสูจน์ถึงตำนานความหลอนนี้เมื่อมาถึงแล้วพวกเขาก็เริ่มเดินตรวจสอบจนสังเกตเห็นลวดลายต่างๆที่ถูกขีดเขียนไว้เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวอะไรบางอย่างพอได้สัมผัสมันตอนนั้นเองพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาแต่ไหลจนเผลออุทานออกมาI'm Ryan, and here's my boy Trent. What's up, Superman? How's it going? Superman 420 for y'all you don't know. I've got the alumni right there. All-seeing eye. That's a bad sign. Go touch it. Let's see if anything happens. Ask your question when you're touching it. Holy shit! What? Somebody just touched my fucking shoulder. ระหว่างนั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งขับผ่านเมื่อไรอันและเทรนมองไปที่รถทั้งสองก็สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆนั่นก็คือรูปร่างสีดำที่ยืนอยู่ใต้สะพานทั้งสองคิดว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณของครอบครัวที่เสียชีวิตอยู่แถวนี้ As we were leaving, a car drove past us, and we caught one last spooky moment on camera. โรงพยาบาลร้างเซาท์พิตต์เบิร์กในอเมริกาขึ้นชื่อในเรื่องความหลอนอย่างมากและมีนักล่าท้าผีมากมายเคยมาที่นี่วันนี้ก็มาถึงคิวของชายสองคนนี้ที่พวกเขาได้เข้ามาสำรวจให้ทั่วทุกมุมในช่วงต้นของการสำรวจชายคนนี้ได้หันกล้องไปเจอกับเงาสีดำที่โผล่ตัวออกมาจากในห้องหนึ่งตอนแรกคิดว่าอาจจะตาฝาดเพราะมืดแบบนี้เงาก็หลอนประสาทคนขวัญอ่อนได้ South Pittsburgh Hospital is known to be one of the most haunted locations in Tennessee. It was mostly quiet, however, the footage showed it looked like a figure standing right next to the door, but it disappeared quickly. อย่างไรก็ตามเมื่อลองสังเกตดูดีๆแล้วเงาดำนั้นก็มีรูปร่างและความสูงที่คล้ายกับมนุษย์มากๆจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าคือดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้หรือคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง This shadow, however, seems humanoid in shape and height, like a person, then suddenly disappears. ชายคนนี้ยังคงสำรวจอยู่ที่เทือกเขาชาสตาเขาอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้วและในทุกๆคืนก็มักจะเจอกับสิ่งแปลกๆอยู่เสมออย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่ได้เจอกับตัวประหลาดที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์เขาได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าในเทือกเขาแห่งนี้เคยมีลัทธิประหลาดอาศัยอยู่มานานนับร้อยปีลัทธิดังกล่าวขึ้นเชื่อกันว่ารักษาโรคร้ายให้ผู้คนได้ซึ่งมันก็มีบางคนที่หายจริงๆแต่ก็มีผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่โชคร้ายที่รักษาไม่หายแถมยังมีผลข้างเคียงคือใบหน้าและศีรษะนั้นเปลี่ยนไปจนดูไม่คล้ายกับมนุษย์อีกต่อไปทำให้คนในหมู่บ้านนั้นกลัวและไล่คนเหล่านั้นออกจากกลุ่มไปจนคนเหล่านั้นได้เปลี่ยนเป็นปีศาจในที่สุดพอทราบเรื่องราวแล้วในคืนนั้นชายคนนี้ก็ได้กลับไปสำรวจบนเทือกเขาอีกคนระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับตู้คอนเทนเนอร์ที่ด้านหน้าจึงได้เปิดเข้าไปแต่จังหวะนั้นเองจู่ๆก็ได้มีรูปร่างบางอย่างพุ่งออกมาจากด้านในทำเอาชายคนนี้ถึงกับออกอาการหลอนเขาคิดว่านั่นจะต้องเป็นปีศาจที่ถูกไล่ออกจากลัทธิแน่ๆจึงเกิดความกลัวแล้วหลบซ่อนตัว I'm gonna give it a shot. I'm gonna try to open the door. I've got I'm gonna put this down. Here.
ช่วงที่หลบอยู่ตอนนั้นปีศาจก็ได้ค่อยๆคลานเข้ามาในจุดที่ชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่พร้อมกับส่งเสียงน่ากลัวไปทั่วจนเขาต้องหนีและหาที่ซ่อนตัวอยู่นานกว่าจะรอดจากคืนนรกแตกนี้ได้ชายคนนี้เพิ่งกลับมาถึงห้องหลังจากที่เขาเลิกงานในกลางดึกคืนนั้นแต่ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูเขาก็ได้สังเกตเห็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชะโงกหัวออกมาจากประตูแล้วมองมาที่เขาอย่างขนลุกซึ่งหากลองดูใบหน้าของใครคนนั้นแล้วมันก็ดูไม่ปกติจริงๆทำให้ชายคนนี้กลัวมากและรีบหนีเข้าห้องล็อกประตูอย่างแน่นหนาแต่ต่อมาขณะที่ชายหนุ่มได้ตั้งกล้องเอาไว้กล้องมันก็ได้ถ่ายติดกับเพื่อนบ้านของเขาที่บุกเข้ามาในห้องและเดินด้วยท่าทางแปลกๆผ่านประตูห้องของเขาไปอย่างรวดเร็วเขาไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยอีกต่อไปจึงได้ออกมาดูที่ประตูอีกครั้งก็พบว่ามันได้เปิดออกทั้งที่มั่นใจว่าได้ปิดอย่างแน่นหนาแล้วจนเมื่อหันกลับไปมองที่ด้านหลังเขาก็พบกับขาคู่หนึ่งที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าไม่ไกลนักแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเบื้องหน้าของเขากลับไม่มีใครยืนอยู่เลยแม้แต่คนเดียวชายหนุ่มหลอนหนักขึ้นและรีบปิดประตูอีกครั้งก่อนที่จะหันไปด้านหลังอีกรอบและเขาก็เจอกับบุคคลปริศนานี้อีกครั้งดวงตาของคนคนนั้นขาวขุ่นไม่มีในตาดำไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่และก็หวังว่าชายเจ้าของห้องจะยังปลอดภัยอยู่นะครับชายสองคนนี้ได้ออกเดินทางในตอนกลางคืนซึ่งถนนที่พวกเขาต้องขับผ่านนั้นมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและบรรยากาศก็ดูวังเวงยิ่งกว่าอะไรดีจังหวะที่รถกำลังแล่นไปเรื่อยๆชายคนหนึ่งในรถก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างในความมืดเขาคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นกวางเพราะว่าแถวนี้มีป่าใหญ่น่าจะมีสัตว์เยอะ That's not a buck, dude. That's not. Dude, go, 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 go. แต่เมื่อสิ่งนั้นวิ่งเข้ามาใกล้มากขึ้นกลับกลายเป็นว่านั่นไม่ใช่สัตว์ทั่วไปแต่เป็นรูปร่างบางอย่างที่มีลำตัวคล้ายกับมนุษย์มากอีกทั้งทั่วทั้งตัวก็ยังดูขาวโพลนดูไปดูมาก็เหมือนกับเดอะเรกที่เป็นสัตว์ประหลาดในความเชื่อของฝรั่งอย่างมากสิ่งนั้นวิ่งเข้ามาใกล้ทั้งสองมากขึ้นจนพวกเขากลัวว่าจะถูกทำร้ายจึงได้รีบเหยียบคันเร่งหนีอย่างโดยด่วน Dude, that's not a buck, dude. That's not. Dude, go, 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 go. Dude, that's not a buck, dude. That's not. Dude, go, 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 go. ในค่ำคืนช่วงตี 3ทีมงานจากช่องพังร็อกทีวีได้ไปสำรวจในบ้านร้างที่มีคดีดังในอดีตเรื่องราวมีอยู่ว่าในปีค.ศ. 1989คลอเดียมีอาโนตได้เดินไปที่ห้องครัวและหยิบมีดขึ้นมา3 เล่มหลังจากนั้นเธอก็ได้ใช้มีดแทงไปที่ลูกๆทั้ง3 คนจนเสียชีวิตว่ากันว่าวิญญาณของเด็กๆเหล่านั้นและดวงวิญญาณของคลอเดียเองก็ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านชายคนนี้เล่าต่อว่าแรงจูงใจที่ทำให้คลอเดียต้องฆ่าลูกๆของเธอก็เพราะว่าเธอถูกชายผู้เป็นสามีทิ้งไปห้องที่พวกเขาได้ยืนอยู่ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุที่หญิงสาวทำการสังหารลูกMuy bien, entramos. Solo que la entrada de la cocina, ¿cómo no se llama bien? La chimenea se volvió loca, que su esposo la dejó. La señora, según esto, asesinó a sus hijos. เมื่อเดินมาถึงจุดหนึ่งกล้องของพวกเขาก็ได้จับภาพใบหน้าสีขาวที่โผล่ออกมาจากทางด้านซ้ายก่อนที่จะหลบหายไป
แน่นอนว่าณตอนนั้นไม่ได้มีใครสังเกตเห็นเลย จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าใบหน้านั้นคือหนึ่งในดวงวิญญาณของครอบครัวคลอเดียอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับทีมงานของหลอนก่อนนอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ